สวัสดีค่ะน้ำขิงค่ะ วันนี้น้ำขิงก็จะมาทำอายแชโดว์เจลกันนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยไปมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะนี่อุปกรณ์ก็จะมีตลับใส่อายแชโดว์เจลนะคะน้ำขิงเลือกมา3 อันนะคะแล้วก็จะมีวาสลินนะคะแล้วก็จะมีอายแชโดว์ที่เราเบื่อแล้วแล้วก็จะมีช้อนกวนนะคะแล้วก็จะมีถ้วยเล็กๆชามผสมค่ะชามผสมมาดูวิธีการทำค่ะวิธีการทำมีอายแชโดว์สีฟ้าแล้วก็สีชมพูแล้วก็สีขาวนะคะน้ำขิงอยากได้สีม่วงแต่มันมีสีขาวแล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีชมพูค่ะเดี๋ยวน้ำขิงก็จะมาผสมสีฟ้าแล้วก็สีชมพูกันเลยนะคะถ้าผสมสีฟ้ากับสีชมพูจะได้สีอะไรคะลูกจะได้เป็นสีม่วงเยี่ยมมากค่ะไปดูการทำกันเลยไปเลยเพื่อนๆคะน้ำขิงเอาอายแชโดว์สีฟ้าแล้วก็สีชมพูเทลงไปแล้วนะคะต่อไปน้ำขิงก็จะบดให้มันผสมกันก่อนนะคะน้ำขิงก็ผสมสีกันก็จะเป็นสีม่วงแล้วนะคะเป็นแล้วอะค่ะลูกนี่คือสีม่วงแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาใส่วัสลีนลงไปเลยนะคะวัสลีนค่ะนะคะ เราตักวัสลีนมาแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะจับถ้วยสิคะลูกตอนนี้น้ำหญิงก็ใส่วัสลีนไปแล้วนะคะดูสวยดีสีสวยมากเลยลูกมันออกมุกอะค่ะแม่ไม่ชอบมากเลยเอาออกครับมาเทสีกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะสวยจังเลยค่ะลูกจิก็ดูสวยออกนะคะนี่ค่ะเอามาทาตากันเลยนะคะเพื่อนๆได้ถึงทาตาเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเห็นไหมตอนนี้เพิ่มความเข้มลงไปแล้วนะคะสวยไหมสวยไหมจ๊ะใช้ได้จริงนะคะการเอาอายแชโดว์ที่เราเบื่อแล้วนะคะมาผสมเป็นสีใหม่แล้วเติมวัสลีนลงไปนะคะให้เป็นเนื้อเจลนะคะชื่นชอบอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้ำขิงแล้วก็น้องนโมแล้วก็แม่ฟางค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะให้เราก็ไปใส่ตลับอายแชโดว์เนื้อเจลของเรานะคะนี่ค่ะเราก็เอาอายแชโดว์เนื้อเจลของเราใส่ตลับที่เราเตรียมไว้นะคะโอเคค่ะปิดฝาค่ะลูกThank you.